นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องชีวิตเรียบง่ายของชายหนุ่มณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชาวนาอยู่คนหนึ่งครอบครัวของเขามีลูกชายอยู่3 คนลูกชายคนโตของเขาเป็นคนที่ขยันและมักใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายส่วนลูกชายคนรองเป็นคนเจ้าสำอางไม่สู้งานหนักและลูกชายคนสุดท้องเป็นคนขี้เกียจ มักจะเกี่ยงงานในบ้านให้พี่ชายคนโตทำอยู่เสมอ วันหนึ่งชาวนาและลูกๆกำลังเตรียมตัวจะไปทำไร่ไถนาเหมือนอย่างเคย เมื่อไปถึงที่นาพวกเขาพบว่ามีฟางข้าวกระจัดกระจายอยู่เกลื่อนที่นาเต็มไปหมด พวกเขาต้องเสียเวลาทั้งวันในการเก็บฟางข้าวเป็นกองให้เรียบร้อย วันต่อมาเมื่อชาวนาและลูกๆกลับมายังที่นาอีกครั้งก็พบกับฟางข้าวกระจัดกระจายเต็มที่นาเหมือนเมื่อวานทำให้พวกเขาต้องเสียเวลาทั้งวันในการเก็บฟางข้าวมากองไว้อีกครั้งคืนนั้นชาวนาบอกลูกชายคนสุดท้องให้ไปเฝ้ากองฟางไว้คอยดูว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าฟางข้าวกระจัดกระจายแบบนี้อีกพวกเขาไม่มีวันทำนาได้แน่ ลูกชายคนสุดท้องออกไปเฝ้ากองฟางอย่างไม่เต็มใจ เมื่อไปถึงเขาหยิบเอาขนมปังออกมากินเป็นอาหารเย็น มีหนูตัวหนึ่งเข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้ตัวเขา เขามองดูหนูอย่างไม่สบอารมณ์และคว้าก้อนหินขว้างไล่เจ้าหนูไป คืนนั้นลูกชายคนสุดท้องเฝ้ากองฟางจนดึกดื่นแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาจึงหลับไปข้างกองฟาง เช้าวันต่อมาเมื่อลูกชายคนสุดท้องตื่นขึ้นก็พบว่ากองฟางกระจัดกระจายอยู่รอบตัวเขาเต็มไปหมดทำให้ชาวนาและลูกชายทั้ง3ต้องเสียเวลาทั้งวันในการเก็บกองฟางอีกครั้ง คืนนี้ชาวนาให้ลูกชายคนรองเป็นคนเฝ้ากองฟางลูกชายคนรองบ่นกระปอดกระแปดว่าเขาไม่สามารถนอนนอกบ้านได้และเขาคงไม่เหมาะกับงานนี้แต่ชาวนาก็ยืนกรานให้เขาเฝ้ากองฟางในคืนนี้ลูกชายคนรองจึงจำใจต้องนอนเฝ้ากองฟาง เย็นนั้นเขาหยิบขนมปังขึ้นมากินเป็นอาหารเมื่อเห็นว่ามีหนูตัวหนึ่งกำลังจะเดินเข้ามาใกล้ลูกชายคนรองก็คว้าไม้มาเหวี่ยงไล่หนูตัวนั้นให้ออกไปอย่างรังเกียจคืนนั้นเขานอนเฝ้ากองฟางโดยเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขาก็พยายามลืมตาตื่นเพื่อเฝ้าต่อไปทว่าเพราะเขานั้นไม่เคยต้องทำงานจนดึกดื่นทำให้เขาหลับไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่ากองฟางกระจัดกระจายรอบตัวเขาซะแล้ว ชาวนาและเหล่าลูกชายจึงต้องเสียเวลาเก็บกองฟางอีกครั้ง และคืนนี้ชาวนาจึงให้ลูกชายคนโตเป็นคนนอนเฝ้ากองฟาง ลูกชายคนโตเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเขาเอาฟางมาปูข้างกองฟางเพื่อเตรียมเป็นที่นอน แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นหนูตัวหนึ่ง มันจ้องมองเขาอย่างกล้ากลัวๆอยู่หลังกองฟางชายหนุ่มแบ่งขนมปังและเรียกให้เจ้าหนูเข้ามากินเจ้าหนูลังเลในตอนแรกแต่ในที่สุดมันก็วิ่งมาหาชายหนุ่มรับเอาขนมปังไปแทะกินอย่างอร่อยชายหนุ่มยังแบ่งผลไม้ให้เจ้าหนูอีกด้วยเจ้าหนูเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มเป็นคนใจดีมันจึงเอ่ยขอบคุณที่เขาให้อาหารและบอกว่า เพื่อตอบแทนที่ให้อาหารมันจะบอกสาเหตุที่ทำให้ฟางกระจัดกระจายทุกคืนให้รู้ ชายหนุ่มฟังอย่างประหลาดใจ เจ้าหนูเล่าว่าทุกคืนก่อนรุ่งสางจะมีม้าวิเศษตัวหนึ่งบินข้ามทุ่งมาเตะฟางกระจัดกระจายด้วยความคึกคะนองทุกคืน ชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็รู้สึกกังวลใจ แล้วเขาจะหยุดม้าวิเศษตัวนี้ได้อย่างไร เจ้าหนูบอกว่าไม่ต้องห่วง มันรู้ว่าในป่าใกล้ๆทุ่งนาของชายหนุ่มมีเชือกวิเศษถูกฝังไว้ ถ้าใช้เชือกนี้ก็จะสามารถปราบพยศเจ้าม้าวิเศษตัวนี้ได้ แล้วเจ้าหนูก็พาชายหนุ่มไปขุดเอาเชือกวิเศษในป่า เมื่อได้เชือกวิเศษมาแล้ว ชายหนุ่มกล่าวขอบคุณกับเจ้าหนู แล้วซ่อนตัวอยู่บนกองฟาง รอเวลาที่เจ้าม้าวิเศษจะออกมา พอรุ่งสางมีม้าสีขาวตัวหนึ่งวิ่งทะยานอยู่บนท้องฟ้าลัดผ่านทุ่งนาลงมายังที่นาของชายหนุ่ม
มันมองไปรอบๆพลางพ่นลมหายใจเสียงดังฟืดฟาดอย่างฮึกเหิม ขณะที่มันกำลังจะยกขาเตรียมกระโดดเตะกองฟางนั่นเอง ชายหนุ่มก็กระโดดจากกองฟางขึ้นไปขี่บนหลังของม้าวิเศษ เขาพันเชือกวิเศษรอบคอของมัน ม้าวิเศษเห็นว่ามีคนขึ้นมาบนตัวของมันก็ตกใจ มันกระโดดแล้ววิ่งไปรอบๆทั้งบนฟ้าและทุ่งนา ทั้งกระโดดและสะบัดอย่างแรง หวังให้คนบนหลังของมันหล่นลงมา แต่ไม่ว่ามันจะออกแรงสักแค่ไหน คนบนหลังของมันก็ไม่มีท่าทีว่าจะตกลงมาจนกระทั่งมันหมดแรงและยอมแพ้ เจ้าม้าวิเศษบินลงมาบนพื้น มันคอตกแล้วพูดว่า ในเมื่อชายหนุ่มเอาชนะมันได้ จากนี้ไปมันจะยอมรับชายหนุ่มเป็นเจ้านายของมัน ลูกชายคนโตตอบว่า เขาไม่ได้ต้องการจะเป็นเจ้านายของม้าวิเศษ เขาเพียงแค่ไม่อยากให้มันมาเตะกองฟางของเขาทุกคืนแค่นั้น ม้าวิเศษได้ยินดังนั้นก็ประหลาดใจ มนุษย์ทุกคนมีแต่คนพยายามจะเป็นเจ้านายของมัน เขาเป็นคนแรกที่ไม่อยากได้ม้าวิเศษ ชายหนุ่มหัวเราะแล้วบอกว่า ถ้าเขาต้องเป็นเจ้านายของม้าวิเศษ ชีวิตของเขาคงจะวุ่นวายและใช้ชีวิตแบบสงบสุขไม่ได้อย่างแน่นอน ม้าวิเศษพยักหน้าเห็นด้วย มันรับปากว่าจะไม่มาเตะกองฟางเล่นอีก และยังให้นกหวีดสีทองอันหนึ่งแก่ชายหนุ่ม เมื่อต้องการความช่วยเหลือให้เป่านกหวีดนี้ แล้วม้าวิเศษจะมาหา ชายหนุ่มเก็บนกหวีดไว้ และเริ่มลงมือทำนา เมื่อชาวนาและน้องชายทั้งสองของเขามาถึง พวกเขาต่างประหลาดใจที่ไม่เห็นกองฟางกระจัดกระจายเหมือนคืนก่อนๆ ชาวนาชมลูกชายคนโตทำให้ลูกชายคนรองและลูกชายคนสุดท้องรู้สึกไม่พอใจ เวลาผ่านไป ชาวนาจากไปเพราะความชรา ก่อนเขาจะจากไป เขากำชับให้ลูกชายทั้งสามแบ่งสมบัติที่มีอย่างเท่าเทียมกัน แต่ลูกชายคนรองและลูกชายคนสุดท้องต่างแบ่งที่นากันคนละครึ่ง และเหลือเกวียนกับวัวแก่ๆให้พี่ชายคนโต ชายหนุ่มไม่พูดอะไร เขาเก็บของขึ้นเกวียนแล้วออกจากบ้านมา โดยมีสองน้องชายผู้ละโมบหัวเราะเยาะเขาลับหลัง ชายหนุ่มรู้ว่าพ่อรักเกวียนเล่มนี้มาก เขาดูแลและถนอมเกวียนเล่มนี้อย่างดี เขาขี่เกวียนผ่านป่าและเก็บของป่ามาได้เต็มเกวียนจึงคิดที่จะเอาของป่าเข้าไปขายในเมืองเมื่อมาถึงตลาดในเมืองเขาพบกับกลุ่มคนกำลังยืนฟังทหารประกาศข่าวอยู่ทหารแจ้งว่าตอนนี้มงกุฎของเจ้าหญิงในเมืองนี้ได้ถูกกาคาบไปไว้บนยอดไม้สูงบนภูเขาน้ำแข็งหลังปราสาทเจ้าหญิงรักมงกุฎนี้จึงเสียใจอย่างมาก ไม่ว่าจะส่งทหารขึ้นไปเอามงกุฎคืนมาอย่างไรก็ล้มเหลว เพราะเส้นทางบนภูเขาน้ำแข็งนั้นลื่นและยากลำบาก ดังนั้นเจ้าหญิงจึงประกาศว่า หากใครนำเอามงกุฎกลับมาได้ เจ้าหญิงจะยอมแต่งงานกับคนผู้นั้น ข่าวนี้ทำให้เหล่าชายหนุ่มน้อยใหญ่ในเมืองและหมู่บ้านข้างเคียงต่างก็คึกคัก จึงเกิดมหกรรมตามล่าหามงกุฎยังภูเขาน้ำแข็งขึ้น แม้แต่สองน้องชายผู้ขี้เกียจของชายหนุ่มก็ยังมาร่วมตามหามงกุฎด้วย แต่ไม่มีใครทำสำเร็จเลยสักคน ทุกคนแทบจะถอดใจเพราะหนทางบนภูเขาน้ำแข็งนั้นลื่นและยากลำบากกว่าที่คิดเอาไว้มาก ชายหนุ่มเองในตอนแรกเขาก็ไม่สนใจเรื่องมงกุฎนัก แต่มีอยู่วันหนึ่งเขาเห็นเจ้าหญิงยืนอยู่บนระเบียงและร้องไห้มองไปยังยอดเขาน้ำแข็ง เขาก็รู้สึกสงสารขึ้นมา ดังนั้นเขาจึงได้เป่านกหวีดเรียกม้าวิเศษมา ม้าวิเศษสีขาวบินข้ามขอบฟ้าพาชายหนุ่มขึ้นไปบนยอดเขาน้ำแข็งในเวลาเพียงอึดใจ ชายหนุ่มนำเอามงกุฎกลับมาคืนให้เจ้าหญิงได้สำเร็จท่ามกลางเสียงโห่ร้องแสดงความยินดีของผู้เห็นเหตุการณ์ทุกคนต่างยินดีที่มีผู้นำมงกุฎกลับมาได้เสียทียกเว้นสองน้องชายผู้ละโมบที่ยืนมองชายหนุ่มด้วยความอิจฉาในเวลาต่อมา
พิธีอภิเษกของเจ้าหญิงและชายหนุ่มถูกจัดขึ้นอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่ท่ามกลางความยินดีของผู้มาร่วมงานชายหนุ่มและเจ้าหญิงจึงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนับแต่นั้นเป็นต้นมา